สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเมนูแกงกะทิปูม้านะคะแกงกะทิปูม้าใส่กับใบชะพลูเป็นเมนูใหม่ๆก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำพริกแกงก่อนเราจะตำพริกแกงก่อนเนาะมาเริ่มเลยตะไคร้ก่อนนะคะขานะคะขาก็โซยบางๆจะได้ตำง่ายๆหน่อยจะใช้มะกรูดเป็นผิวมะกรูดนะก็จะเป็นกระเทียมพอประมาณพริกพอประมาณหอมถ้าอันใหญ่ๆก็ได้จำง่ายๆมาเกลือแล้วก็ประมาณช้อนหนึ่งนะคะประมาณช้อนโต๊ะแล้วเราก็จะทำการตั้งพักเอาไว้ก่อนนะคะแกงมาเดี๋ยวเราจะมาทำปูโตเลยปูม้านะจ๊ะกิโลหนึ่งเราจะหั่นเป็นชิ้นก็ได้
เคนี่ก่อนเดี๋ยวนี้ซอยทีหลังต้มกะทิก่อนนะคะอันนี้จะเป็นหางกะทิต้มหางกะทิก่อนอันนี้จะเป็นใบชะพลูmake it boil little bit อันนี้ซอยเป็นที่จากมันแล้วนะคะเราใส่แกงลงไปได้เลยเป็นแกงที่เราตำไว้แล้วเราก็ใส่ปูลงไปเลยนะคะน้ำมันอันนี้เติมหัวกะทิไปเลยนะรู้สึกว่าน้ำมันน้อยต้มเข้าไปก่อนเราจะใช้พริกฟ้าใหญ่นะหอมอยู่นะเอามาเดี๋ยวใส่ผักใส่ใบชะพลูไปเลยนะคะเดี๋ยวมาปรุงรสนะคะก็จะมีน้ำตาลก็จะใส่ประมาณ1 ช้อนผงชูรสก็เหมือนกัน1 ช้อนชาเป็นน้ำปลานี่จะใส่ประมาณสัก3 ช้อนเราจะใส่ใบกะเพราโรยเอาไว้แล้ว
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วลงเสร็จแล้วค่ะวันนี้มาในเมนูแกงกะทิปูใส่ใบชะพลูนะคะ This menu we call curry crab coconut milk and with โอเคมาชิมอร่อยยัมมี่โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ See you next clip บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ